สวัสดีค่ะบ้านไทยในต่างแดนนะคะตอนแรกอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิมาสาธิตการเฮ็ดต้มยำรวมมิตรทะเลนะคะมาเบิ่งส่วนผสมนะคะว่าเฮามีหยังแน่ต้มยำรวมมิตรทะเลเฮานะคะก็มีเครื่องมีผักนะคะมีเห็ดมีบักพริกมีต้นหอมค่ะตะไคร้นะคะที่เฮาสิใส่มื้อนี้ก็สิมีปลาฟริตสควิดปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะคะมาเบิ่งวิธีการหลังเฮาสิใส่กะทินะคะกะทิกระป๋องแล้วก็ขาดไม่ได้ต้มยำก่อนเดี๋ยวนะคะมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะคะมันไฟสี่เหลี่ยมตาจักหน่อยนะคะเพราะว่ามันค่ำแล้วค่ะมันเข้าย่ำหนาวมันมืดเร็วแล้วเฮาก็สิเอากะทิเฮานะคะลงใส่หม้อเทใส่หม้อนะคะแล้วเฮาก็สิต้มให้มันเดือดก่อนเฮาสิใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปนะคะเดี๋ยวนะคะมาเบิ่งกันเฮาก็ตั้งหม้อนะคะตั้งหม้อไฟให้เดือดใส่กะทิเรียบร้อยแล้วนะคะกระยานมันเปิดเพลงดังโพด ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเฮาสิปรุงก่อนนะก่อนเฮาสิใส่กุ้งใส่ปลาลงไปเพราะว่ามันสุกแป๊บเดียวนะคะขาดไม่ได้ขนอต้มยำนะคะใส่ลงไปเลยเดี๋ยวแล้วมันกำลังเดือด ใส่ลงไป1 ก้อน2 ก้อนเพื่อความชัวร์ อย่าโมแสบผู้ใดเก่งกับปรุงเองได้ค่ะแต่ว่าดิฉันอาศัยข้างนอกค่ะ กระถามันสุกนะคะไม่ใช่ให้น้ำมันเดือดละกันให้ก่อนข้างนอกเฮาละลายนะคะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งว่าสีหน้าตาต้มยำมันเป็นจังไดนะคะอันนี้น้ำต้มยำเฮานะคะกำลังเดือดเดี๋ยวชิมรสเรียบร้อยแล้วเฮาค่อยเอาเครื่องเอาผักเอากุ้งเอาปลาเอาปลาหมึกเข้าลงไปนะคะชิมน้ำเรียบร้อยหลังจากเดือดแล้วนะคะเราก็ทำการชิมรสแซ่บแซ่บซึ่งก็ไม่ต้องใส่หยังนะแต่อร่อยละเราเอาปลาเขาลงไปนะคะเอาปลาเขาลงไปปลาที่ใส่เวลาต้มโดนกลัวพวกกุ้งพวกปลาหมึกจักหน่อยพอปลาเขาเริ่มสุกเขาค่อยใส่กุ้งกับปลาหมึกลงไปนะคะใส่ลงไปลืมแกะก็ใส่เริ่มใส่ผักเขาลงไปนะคะปลาสิเริ่มสุกแล้วเขาใส่หัวหอมแดงเขานะคะใส่เห็ดบักพริกใส่ลงไปเบิดทุกอย่างเลยล่ะค่ะใส่ทุกอย่างเลยปลาสิเริ่มสุกแล้วเดือดปีจักหน่อยแล้วเขาค่อยเอากุ้งเอาปลาหมึกเขาลงไปนะคะเดี๋ยวเขามาเบิ่งหน้าตารอบ2เขานะคะกับใส่ปลาหมึกลงไปนะคะปลาหมึกลงไปปลาหมึกแล้วก็เดี๋ยวกุ้งค่อยใส่จังหน่อยพอมันโพดมันสิหน่อยลงโพดแล้วถามปลาหมึกข้าวสุกนะคะค่อยชิมน้ำทีนึงมันอาจสินัวน้ำจากปลาหมึกน้ำกระไดนะคะเพราะว่าปลาหมึกมันธรรมดาจะออกเข้มเพราะทะเลน่าทานมากเลยย่านปลาเฮาเละอยู่บาทนี่เละกับบุเป็นยังแสบคือเก่าสีสันน่าทานมากเลยโอ้ยหอนสุ
สุดท้ายเลยนะคะเขาก็ใส่ปลาหมึกเขาลงไปโอ้ไม่ใช่กุ้งให้มันเดือดไปอีกจัก1 หรือ 2 นาทีเขาก็ปิดฝาได้นะคะแล้วก็เตรียมยกลงได้เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตานะคะว่าต้มยำเขาจะเป็นหน้าตาจังไหนนะคะนี่คือชมหน้าต้มยำกุ้งโอ้ต้มยำทะเลของเฮานะคะของแม่บ้านไทยในต่างแดนน่าทานบ่คะแสบตะนายค่ะเรียบร้อยนะคะอาหารเย็นของมือนี่ต้มยำทะเลรวมมิตรนะคะเดี๋ยวสิมาสาธิตการทำง่ายๆนะคะในการทำอาหารดัดแปลงของแม่บ้านที่อยู่ต่างแดนนะคะลูกอีสานเฮาอยู่ไสกับบ่อดตายแล้วค่ะแซ่บตะนายมื้อละมื้อนี้สวัสดีค่ะ